เจ้าบอกลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำโยมเอาจิตมาตั้งอยู่กับลมหายใจเนี่ยชื่อว่าเห็นกายในกายมีความเพียรเผากิเลสชื่อว่าเพียรเผากิเลสละมีสัมปชัญญะมีสติชื่อว่าเขามีสติแล้วเห็นไหมอยู่กับลมหายใจชื่อว่ามีสติจะไปวิ่งหาสติที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยอยู่กับลมหายใจมันครบทุกเรื่องสติก็ครบสัมปชัญญะก็ครบเพียรเผากิเลสก็ครบพระองค์ตรัสทุกข์เป็นเหตุให้เกิดศรัทธาเพราะนั้นเมื่อมีทุกข์แล้วเนี่ยบุคคลย่อมหากัลยาณมิตรกัลยาณมิตรย่อมชักจูงไปฟังธรรมเมื่อฟังธรรมแล้วเป็นเหตุให้เกิดศรัทธาเมื่อมีศรัทธาแล้วจะมีการเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรพิจารณาในความที่ตนทรงจำไว้ธรรมทั้งหลายเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะผู้มีอุตสาหะแล้วย่อมพิจารณาหาความสมดุลในธรรมและตั้งตนไว้ในธรรมนี่คือลำดับขั้นตอนของการที่เราจะได้ประโยชน์จากความทุกข์นะนั้นถ้าความทุกข์มีแล้วเนี่ยคนคนนั้นจะต้องหาวิธีแก้ทุกข์เมื่อแก้ทุกข์แล้วเนี่ยจะแก้ถูกหรือแก้ผิดแค่นั้นเองปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมจะแก้ทุกข์ไปในทางที่ผิดคือจะไปน้อมนึกไปถึงกามสุขนั้นเมื่อเขาน้อมนึกไปถึงกามสุขพระองค์บอกราคานุสัยย่อมนอนตามบุคคลเหล่านั้นเขาก็จะเพลิดเพลินไปกับกามสุขที่เขาน้อมนึกไปส่วนอริยบุคคลหรือปุถุชนผู้ได้สดับในธรรมจะมีวิธีแก้ทุกข์ที่ถูกต้องก็คือจะแก้ด้วยมรรคมีองค์ 8หรือศีลสมาธิปัญญาเขาก็จะฝึกละความเพลินฝึกเจริญอานาปานสติฝึกการรักษาศีลปฏิบัติภาวนานี่คือวิธีแก้ทุกข์ที่ถูกต้องรู้ว่าทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นทุกข์เหล่านั้นเนี่ยมีเพราะว่าฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุเพราะว่าฉันทะเป็นมูลเหตุของความทุกข์ทั้งหมดเขาก็จะต้องฝึกละวางความพอใจในสิ่งนั้นการละวางความพอใจคือการละความเพลินนั่นเองเราละความเพลินในสิ่งใดความพอใจก็จะลดลงความพอใจในสิ่งนั้นเนี่ยจะลดลงเมื่อละวางความพอใจลดลงได้เราก็จะไม่เพลินต่อสิ่งนั้นเราละความเพลินละความพอใจได้พระศาสดาบอกจิตหลุดพ้นได้เลยจากอุปทานทั้งหลายทั้งปวงนั้นการละความพอใจพระองค์จึงเรียกว่านี้เป็นนิสสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ตามที่เป็นจริงนั้นตรงนี้แหละใครจะรู้วิธีแก้ทุกข์ที่ถูกต้องเท่านั้นเองนั้นสิ่งนี้จึงต้องได้รับความรู้จากอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองสมมติโยมถือของหนักอยู่เนี่ยการหลุดพ้นคือหลุดพ้นจากสิ่งที่เราเคยยึดถืออยู่เพราะโยมเห็นโทษของมันเมื่อโยมเห็นโทษเรื่อยๆโยมก็จะปล่อยวางใช่ไหมนั้นเป็นธรรมดาโยมไปซื้อแก้วมาสักใบถ้าโยมหยิบแก้วมาแล้วโยมเจอแก้วล้าวโยมทำยังไงไม่ใช้โยมเดินไปห้างเนี่ยโยมหยิบแก้วที่เขาวางตามชั้นมาอ้าวบิ่นโยมทำไงวางโยมเอากลับคืนที่เดิมปล่อยวางอยากได้ไหมไม่อยากได้หยิบแก้วใบใหม่มาสีถลอกวางไหมวางการปล่อยวางจะเกิดขึ้นไม่มีใครอยากได้ของไม่ดีแต่เพราะคุณไม่เห็นโทษของมันเข้าใจไหมต้องเห็นโทษของสิ่งนั้นนะพระองค์จึงบอกให้เราเนี่ยตามเห็นอาทีนวะคือโทษของสิ่งนั้นอยู่เนืองๆเราจะถอนอุปทานได้โทษของตาโทษของหูโทษของจมูกโทษของลิ้นโทษของกายโทษของใจโทษของอารมณ์ต่างๆธรรมอารมณ์ที่ใจไปรับรู้นะเมื่อโยมคลายความยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางวิมุตติเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติไม่ต้องวิ่งหาวางของหนักให้หมดของหนักมันอยู่หลายอย่างวางไปทีละอย่างวางรูปวางเวทนาวางสัญญาวางสังขารวางวิญญาณหมดความเบาเกิดขึ้นเองไม่ต้องวิ่งหาหน้าที่โยมทำแค่นี้การที่จะเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้ารู้อย่างเดียวไม่พอก็รู้แล้วต้องเอามาใคร่ควรพิจารณาตัวธรรมะที่รู้แล้วเนี่ยมันจะทนต่อการพิสูจน์
ความพอใจจะเกิดขึ้นความเพียรจะตามมา ต้องเอามาประพฤติปฏิบัติใคร่ครวญพิจารณาใช้ธรรมวิจยะแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น เอามาใคร่ครวญสอดส่องธรรมนำมาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้นี่คือขั้นตอนที่ต้องตามมาหลังจากการที่รับรู้รับฟังได้ยินได้ฟังมาแล้วค่ะนี่ก็เป็นวิธีการที่เราจะได้ประโยชน์จากธรรมะของพระพุทธองค์คือพอเห็นตามที่เป็นจริงแล้วกรุณาน้อมเอาเข้ามาใส่ในตัวเราใช้ธรรมวิจยะนะคะใคร่ครวญก็จะเกิดพัฒนาการต่อไปก็คือเกิดความเบื่อหน่ายคลายกลับมาและเห็นว่าคือต้องเอานำมาปฏิบัติจนนำไปสู่การเบื่อหน่ายคลายค่ะพระอาจารย์ครับที่บอกว่าจิตเห็นจิตเนี่ยอันนี้หมายถึงวิญญาณตัวที่ดับไปแล้วหรือกำลังจะดับและมีควรจะดับไปแล้วแต่มันไปเห็นได้ไหมครับที่บอกว่าจิตเห็นจิตนะครับจิตเห็นจิตอันดับแรกเนี่ยอยู่ในระดับของคนที่ คิดว่าจิตเป็นความคิดอีกนะซึ่งจริงๆเป็นจิตตสังขารเวลาเราบอกจิตเห็นจิตนะส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเห็นความคิดนะคิดว่าความคิดเป็นจิตผู้ปฏิบัติจะคิดว่าจิตคือผู้รู้เฉยๆเนี่ยกว่าจะรู้ตรงนี้ปฏิบัติกันนานเลยนะส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าความคิดหรือความจำเนี่ยเป็นจิตนะเพราะนั้นถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้แล้วจิตเห็นจิตก็คือวิญญาณเนี่ยดูวิญญาณตัวเองนะก็ดูตัวเองว่ามีสภาวะที่รู้อยู่เนี่ยมันมีการดับไปมีการเกิดมีการดับอยู่ตลอดเวลานะเพื่อให้เบื่อหน่ายในสภาวะตัวเองตรงนี้นะเห็นตัวเองเกิดดับไปเรื่อยๆงั้นตรงนี้ที่กำลังที่เขากับพระอาจารย์เนี่ยหมายถึงวิญญาณเห็นวิญญาณใช่ใช่แล้วก็แสดงว่าวิญญาณก็เป็นอารมณ์อันได้ด้วยใช่ไหมครับไม่วิญญาณเห็นวิญญาณก็คือวิญญาณเกาะในสี่ธาตุแต่มุมมองเนี่ยเป็นมุมของวิญญาณเหมือนอานาปานสติที่พระเจ้าบอกมองได้สี่มุมไงนั้นในขณะที่จิตรู้ลมหายใจเนี่ยถ้าใครมองลมก็เป็นกายานุปัสสนาใครมองว่าจิตเรากำลังรู้ลมก็เป็นจิตตานุปัสสนาแต่ขณะมองจิตน่ะจิตก็อาศัยลมเป็นเครื่องอยู่ไม่ใช่อยู่เดียวขอบพระคุณครับเมื่ออ่านอานาปานสติแล้วเนี่ยเข้าใจคำว่ากายในกายได้แต่พอไปถึงเวทนาในเวทนาจิตในจิตและธรรมในธรรมกลับไม่เข้าใจและกำหนดไม่ถูกก็ขอคำอธิบายจากพระอาจารย์ค่ะใช่เป็นคำถามที่ตอบบ่อยตอบหลายรอบนะคือเวลาจิตโยมรู้ลมหายใจเนี่ยนะแล้วโยมเนี่ยก็รู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกไหลเข้าไหลออกเนี่ยตรงเนี้ยเรียกว่าเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานส่วนจิตตานุปัสสนาเนี่ยคนนั้นจะพลิกมุมในการมองว่าจิตฉันกำลังรู้ลมเพราะในเมื่อมันมีสองธรรมชาติ ขณะที่รู้ลมเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมชาติเดียวมันมีสองธรรมชาติคือมีลมกับคนที่กำลังรู้ลม คนรู้ลมเนี่ยคือวิญญาณขันธ์ถ้าโยมกำลังรู้ว่าวิญญาณขันธ์หรือจิตฉันเนี่ยกำลังรู้ลมหายใจนี่เป็นจิตตานุปัสสนาว่าจิตฉันเนี่ยไม่ได้ไปรู้สัญญาขันธ์สังขารขันธ์หรือเวทนาแต่จิตฉันกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนานะส่วนท่านรู้สึกถึงลมไหลเข้าไหลออกเป็นกายานุปัสสนาใครทำในใจเป็นอย่างดีต่อการที่จิตรู้ลมเนี่ยนะทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายใครรู้สึกใครทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมเนี่ยจะเกิดปิตินะเกิดความสุขจิตตั้งมั่นได้อุเบกขามานะนี่เป็นการเห็นเวทนาในเวทนานะนี่คนนั้นมองมุมนี้ส่วนเห็นธรรมในธรรมเนี่ยจิตที่โยมกำลังรู้ลมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดใครไปสังเกตเห็นมุมการเกิดการดับ
จิตทำไมมันเกิดดับตลอดมันเปลี่ยนตลอดโยมมุ่งสนใจอยู่กับมุมเนี้ยนี่ธรรมานุปัสสนาเห็นไหมว่าแค่สองธรรมชาติทำงานด้วยกันเนี่ยมันอธิบายหรือมีมุมมองไปได้หลายมุมมากมุมมองในสี่มุมนี้จึงเป็นสัมมาสติเป็นมุมมองที่ถูกต้องนะเป็นมุมมองที่เกิดประโยชน์ต่อการบรรลุพระนิพพานนะถามว่าภพชาติคืออะไร สร้างภพสร้างชาติคืออะไร และอีกข้อถามว่าขยายความคำว่าภพและทำอย่างไรไม่ให้เกิดครับภพกับชาติคืออะไร สองคำนี้ชาวพุทธรู้จักน้อยมากพระเองก็รู้จักน้อยมากนะเมื่อไม่เข้าใจคำว่าภพกับชาตินะก็จะไม่เข้าใจว่าเล่าไปละนันทิทำอะไรละความเพลินในอารมณ์ทำอะไรนะนั้นเวลาที่โยมเนี่ยนะจิตของโยมเข้าไปสู่อารมณ์เนี่ยนะมันกำลังเข้าไปสร้างภพนั่นเองพระศาสดาเปรียบอย่างนี้เปรียบบอกภพเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาแล้วงอกขึ้นมาการงอกขึ้นมาเนี่ยเรียกชาติการที่มันเข้าไปตั้งอาศัยในผืนนาเรียกภพภพคือสถานที่ตั้งอาศัยที่จะเตรียมเกิดเตรียมงอกเป็นต้นขึ้นมาเห็นไหมพระเจ้าแยกชัดเจนมากนะจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บอันนี้ภพรู้อารมณ์ต่อเรียกชาติจบด้วยชรามรณะดับเห็นนะรับรู้อารมณ์ใหม่ปั๊บสร้างภพรู้ต่อไปชาติจบด้วยชรามรณะดับรับรู้อารมณ์ใหม่อีกภพเกิดรู้ต่อไปชาติจบด้วยชรามรณะนี่คือสังสารวัฏวงจรของจิตเป็นอย่างนี้นะนั้นพระเจ้าจึงให้เราละภพให้ไวที่สุดจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บเนี่ยมันกำลังจะตามมาด้วยชาติชรามรณะความตายเรากำลังมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ตายความตายเกิดและภพต้องดับภพดับชาติให้ไวที่สุดนั้นจิตโยมไปรู้อารมณ์ใดปั๊บพระเจ้าจึงบอกทิ้งเลยทันทีใครทิ้งไวดุจกระพริบตาพระองค์ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศชีวิตเกิดมานานมากใช่ก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าอดีตล่วงไปแล้วนะพระเจ้าให้อยู่ที่ปัจจุบันแก้ความทุกข์ได้จากปัจจุบันอนาคตไม่ต้องกังวลอดีตไม่ต้องกังวลอยู่กับปัจจุบันหลุดพ้นได้ในปัจจุบันนะแค่ปัจจุบันไม่เพลินละความเพลินได้หลุดพ้นได้แล้วนะเพราะนั้นโยมจะรู้จักเหตุผลของการละความเพลินพระเจ้าจึงบอกว่าภพคือเนี่ยนะการเข้าไปตั้งอาศัยของจิตในนามรูปเนี่ยแม้ชั่วขณะลัดนิ้วมือเดียวนิดเดียวแค่นั้นเองก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูดรีบล้างรีบเช็ดออกให้หมดไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ไม่มีคุณประโยชน์อะไรเลยที่จะพูดได้นะนี่แหละการละนันทิรับรู้ปั๊บรีบวางเลยรับรู้ปั๊บรีบวางผู้เจ้าจึงบอกอานนท์อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจเป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจอันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกษุนั้นดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเห็นนะอาตมายืนยันโดยคำพระศาสดาตลอดว่าหลักการที่ให้โยมทำเนี่ยทิ้งอารมณ์เนี่ยถูกต้องนะศาสดาพูดอย่างนี้นะพูดอย่างนี้จริงๆนะไม่เอาคำอาจารย์คนไหนมายืนยันทั้งนั้นเอาคำพระพุทธเจ้าเลยนั้นใครจะมาแย้งหลักการนี้ไม่ได้ใครไม่ทำตามหลักการนี้คนคนนั้นต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่ให้ผู้เจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีมาเปลี่ยนนะอย่างนี้นั้นจะมีหลักการสอนมากมายที่ให้ไหลตามอารมณ์ไปนะไหลตามไปสัญโยคะจิตผูกกับอารมณ์แล้วนะนั้นจิตยิ่งไหลตามอารมณ์นานเปรียบเหมือนไฟที่ไหม้เสื้อผ้าลุกโพลงนานนะผู้เจ้าเปรียบไว้อุปมาเยอะแยะเลยอันนี้ก็จะเปรียบเหมือนกระพริบตาอีกพระสูตรหนึ่งจะเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้วปั๊บอารมณ์ต้องหายอีกพระสูตรหนึ่งจะเปรียบเหมือนหยดน้ำหยดในกระทะร้อนๆฟับต้องหายไปเห็นนะโยมจะเห็นว่าคำศาสดาเนี่ยสอดรับกันหมดเลยไม่ใช่ว่าพระสูตรนี้บอกให้ทิ้งให้เร็วพระสูตรนี้บอกให้ช้าๆก็ได้ไม่มีนะพบกับชาติสำคัญมากถ้าโยมไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยโยมก็จะไม่เข้าใจเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าต้องสอนอย่างนี้จะมองเหตุผลไม่ออกนะโยมลองไปหาคำสอนของสาวกแทบทุกคนเลยถ้าไม่ใช้อุปมาตรงนี้ของพระเจ้าจะแยกภพกับชาติไม่ออกสาวกจะพูดเรื่องภพชาติคลุมเครือมากนะเพราะอุปมายากมากนะนั้นพระเจ้าอุปมาตรงนี้ชัดเจนมากและอุปมาของพระเจ้าเนี่ยยังสอดรับกันภพเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนามันงอกด้วยอะไรโยมงอกด้วยน้ำคือนันทิราคะเพลินและพอใจเนี่ยคือตัวน้ำนะนั้นพอจิตโยมรู้ลมหายใจหรือรู้อารมณ์ใดไปรู้ปั๊บแล้วโยมก็เพลินต่อไปนี่เรียกว่าชาติเกิดแล้วมันเจริญงอกงามไพบูลย์แล้ววิญญาณไหลตามอารมณ์ไปนะแล้วก็จะจบด้วยชรามรณะตายดับนับรู้ใหม่พบเกิดรู้ต่อไปชาติจบด้วยชรามรณะนี่สังสารวัฏวงจรของจิตเป็นอย่างนี้อยู่ที่ว่าโยมยังไม่ตายโยมยังไม่ตายมันก็เป็นแค่ความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคิดเกิดขึ้นดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยแต่ถ้าโยมกำลังคิดเรื่องใดก็ตามแล้วโยมตายไปในขณะนั้นตรงเนี้ยอัตภาพต่อไปของโยมจะเป็นตัวนี้เห็นนะซึ่งพระเจ้าบอกเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีโยมจะได้อัตภาพตามนั้นพระองค์จึงบอกว่าเมื่อจิตคิดอกุศลขึ้นมาแล้วต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุดเพราะนั่นคือโยมกำลังได้อัตภาพอันเป็นอบายแล้วนั่นคือโยมเนี่ยไม่มีประโยชน์ที่จะไปโกรธใครหรือไม่พอใจใครโยมไม่พอใจหมูหมากาไก่มนุษย์สัตว์เทวดาอะไรก็ตามโยมกำลังได้พบอันเป็นอบายนะหน้าที่ทุกคนจึงต้องทิ้งให้ไวที่สุดพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกว่าเมื่ออกุศลธรรมอันเป็นบาปเกิดขึ้นแล้วในใจเนี่ยเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้าอัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะเพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วนเห็นนะไม่มีอย่างอื่นโยมต้องรีบละโดยด่วนเลยนะจิตครั้งสุดท้ายใช่จริงๆคนที่ไปเนี่ยไม่ใช่จิตแต่คนที่ไปท่องเที่ยวในสังสารวัฏคือผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมันมีสภาวะธรรมอันหนึ่งที่มีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมันทำให้ยึดวิญญาณเป็นตัวมันยึดจิตเป็นตัวมันจิตมโนวิญญาณไม่ได้ท่องเที่ยวไปสาติเกวัตบุตรบอกว่าวิญญาณท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏผู้เจ้าเรียกมาสอบสวนบอกว่าสาติเราเคยสอนคำนี้แก่เธอที่ไหนเมื่อไหร่สาติตอบไม่ได้สั่งประชุมสงฆ์ทั้งหมดอนาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีเห็นนะชาวพุทธเราเข้าใจผิดจากศาสดาเราเองมากสาติว่าเป็นโมฆะบุรุษผู้ว่างเปล่า
จะไล่ออกจากภิกษุด้วยซ้ำเพราะนั้นคนที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเรียกว่าผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกนะส่วนวิญญาณขันธ์นั้นเกิดดับตลอดเวลาพระเจ้าบอกสาติเราสอนว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากเว้นจากเหตุปัจจัยแล้วคือรูปนามเนี่ยวิญญาณไม่อาจเกิดขึ้นได้เห็นนะนั้นเวลาวิญญาณเนี่ยเคลื่อนจากอารมณ์นี้ไปสู่อารมณ์นี้เหมือนกับว่าโยมรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วหลุดไปคิดอย่างเงี้ยนะไม่ใช่วิญญาณเนี่ยมันวิ่งจุดไปหาอันนี้วิ่งปุ๊บไปหาอารมณ์นี้วิ่งไปหาอารมณ์นี้ไม่ใช่นะคิดผิดถ้าความเป็นจริงเป็นอย่างที่โยมคิดวิญญาณก็เป็นนิจจังสิวิญญาณก็ถาวรไม่ดับแล้ววิญญาณดับเมื่อไหร่ล่ะแต่ความจริงนั้นเวลาที่วิญญาณเคลื่อนจากกายไปสู่อารมณ์อื่นวิญญาณดวงที่เคลื่อนที่เกาะอยู่ที่กายจะดับไปก่อนวิญญาณดวงใหม่จะเกิดแต่มันเร็วมากจึงทำให้โยมเห็นว่ามันมีการมาการไปอย่างรวดเร็วก็เลยนึกว่าตัวนี้มันวิ่งไปหาตรงนี้ไอ้นี่วิ่งไปหาตรงนี้ทั้งที่เวลามันเคลื่อนไปมันจะมีตายและมีเกิดเหมือนกับแผงไฟโฆษณาที่โยมเห็นไฟวิ่งจริงๆไฟไม่ได้วิ่งใช่ไหมไฟดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับอะไรนะเป็นจิตไม่ใช่จิตของจิตก็คือจิตดวงใหม่ก็คือจิตดวงที่ดับไปก็คือจิตดับวิญญาณเนี่ยมีเต็มโลกธาตุมากมายมหาศาลพระเจ้าอุปมาเปรียบเหมือนเม็ดฝนตกในมหาสมุทรโยมนับเม็ดฝนไหวไหมไม่ไหวนับวิญญาณไม่ไหวเหมือนกันมากมายมหาศาลยิบเต็มไปหมดเลยก็ดับความรวดเร็วในการเกิดดับพระเจ้าบอกยากที่จะหาอุปมาด้วยซ้ำขนาดพระเจ้ายังมองว่ายากเลยนะแสดงว่าโอ้โหวิญญาณมันเกิดดับทียิบเต็มไปหมดเลยใช่ทุกขณะแห่งการคิดหรือการรับรู้ขึ้นมาเนี่ยนั่นคือวิญญาณเกิดละและเมื่อการรับรู้นั้นดับไปนั่นคือวิญญาณดับเห็นไหมนั้นวิญญาณเกิดดับตลอดเวลาเลยเกี่ยวกันนั้นไม่มีโยมมาเก็บอารมณ์นี้เอาไว้อารมณ์นี้ถูกเก็บเอาไว้ไม่มีนะบางคนบอกว่าโอ้อารมณ์นี้มันนอนเนื่องในสันดานนะเนี่ยเธอเก็บอารมณ์ไว้แล้วไม่มีโกรธมาปั๊บเนี่ยแล้วโยมกลับมารู้ลมหายใจวิญญาณดวงนั้นดับไปแล้ววิญญาณดวงใหม่เกิดแต่ถ้าโยมไปรู้การโกรธอารมณ์เดิมอีกนั่นก็คือวิญญาณดวงใหม่แต่ไปเกาะอารมณ์เดิมเพราะเรายังมีอุปทานมันเลยไปที่เดิมนะหน้าที่เราก็คือละนันทิแต่ไม่ใช่วิญญาณดวงเดิมนะให้เข้าใจจะได้ถูกต้องตรงตามพระศาสดาเราบัญญัติและโยมจะเห็นช่องทางในการหลุดพ้นได้ไม่งั้นเวลาธรรมะชั้นลึกเนี่ยมันไม่มีคำเรียกแล้วมันหมดโยมจะเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ไม่ได้โยมจะงงตกลงมันอะไรมันวิญญาณมันจิตมันอะไรนะงงอยู่อย่างเงี้ยนะ อาตมาเห็นพระงงหลายองค์นะแค่พระสูตรเนี่ยพระเนี่ยไปนั่งถกกันงงไม่รู้เรื่องกันนะทำไมสาติก็พูดถูกนี่วิญญาณเวียนว่ายตายเกิดนะพระก็ยังคิดอย่างนี้ถูกต้องเพราะวิญญาณเมื่อมีการเกิดก็จะมีการดับแน่นอนวิญญาณไม่ถาวรไม่ใช่ของถาวรวิญญาณเกิดดับตลอดใครสงสัยต่อเนื่องตรงนี้ไหมเชิญรูปเนี่ยมันแตกสลายเมื่อ100 ปีไงมันก็คือรูปเดิมแต่นามมันเปลี่ยนตลอดนะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแต่มันยังไม่พัง
เหมือนแก้วเนี่ยมันเปลี่ยนทุกอนูนะโยมนะใช่ไหมถ้ามันร้าวเนี่ยมันเปลี่ยนบินมันเปลี่ยนแต่มันไม่แตกนะใช่ไหมโยมฟันหักน่ะตายยังไงยังไม่ตายยังไม่ดับวิญญาณเกิดดับตลอดและจริงๆเนี่ยจะพูดว่ารูปตายอยู่ตลอดเวลาก็ได้เพราะวิญญาณเนี่ยออกจากกายไปอยู่กับนามธรรมอีก3ตัวอยู่ตลอดเลยนะเพราะนั้นขณะที่วิญญาณออกจากกายไปพระเจ้าจึงเปรียบเหมือนเพชฌฆาตมันฟันคอเราขาดแล้วไงจริงๆเราตายไปแล้วถ้าวิญญาณไม่กลับมาเราตายซึ่งพระเจ้าจะยกตัวอย่างตรงนี้กับพระอานนท์ถึงเด็กทารกที่เกิดในครรภ์มารดาบอกอานนท์ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาเนี่ยนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมก็คือทารกในครรภ์จะปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์มารดาแล้วจักแตกสลายลงแล้วนามรูปปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้องเห็นไหมอันที่3เมื่อวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาจนเป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้วก็ตามแล้วเกิดแตกสลายลงนามรูปปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้เด็กคนนั้นจะตายนี่แหละพระเจ้าบอกนี่แหละคือเหตุปัจจัยของวิญญาณคือนามรูปเหตุปัจจัยของนามรูปคือวิญญาณอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนั้นถ้าโยมปล่อยให้จิตหลุดจากกายนานๆโยมจะตายหรือขณะที่ยังไม่ตายโยมจะบกพร่องในขณะปัจจุบันเช่นเดินตกหลุมตกบ่อตกท่อชนเสาอย่างนี้เพราะมันเดินอยู่กับความคิดเนี่ยคิดเพลินชนเสาเปี้ยงเข้าไปให้นะเนี่ยถ้าพูดมุมนี้ก็ได้ว่ารูปตายตลอดเวลานะมันเป็นธาตุรู้เฉยๆวิญญาณเนี่ยและมันไม่ใช่ชีวิตจริงๆแล้วพอโยมเห็นวิญญาณเกิดดับเรื่อยๆโยมจะรู้ว่าวิญญาณก็ไม่ต่างกับกรวดหินดินทรายนะแก้วน้ำโถน้ำอะไรอย่างนี้มันไม่รู้เรื่องอะไรมันไม่ใช่ชีวิตมันเป็นเพียงแค่ธาตุรู้สภาพรู้อันหนึ่งรู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับอย่างนี้ เหมือนแสงกับฉากถามว่าแสงรู้อะไรไหมไม่รู้อะไรผู้เจ้าว่ามาวิญญาณกับนามรูปเหมือนแสงกับฉากอีกอันหนึ่งบอกมีเรือนหลังหนึ่งทางทิศมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนด้านทิศตะวันตกถ้าแสงแดดส่องมาทางทิศตะวันออกพระองค์ถามสาวกว่าแสงจะปรากฏณที่ใดสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระเจ้าบอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงปรากฏที่ดินพระเจ้าบอกถ้าดินไม่มีล่ะสาวกบอกแสงปรากฏที่น้ำถ้าน้ำไม่มีล่ะสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏพระเจ้าบอกถูกต้องชั้นใดก็ชั้นนั้นวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณโยมเห็นแสงได้เพราะฉากเห็นฉากได้เพราะแสงนะต่างอาศัยกันเกิดขึ้นพระสารีบุตรเปรียบเหมือนไม้2 กำพิงกันถ้าดึงไม้กำนี้ออกไม้กำนี้จะล้มดึงไม้กำนี้ออกไม้กำนี้จะล้มนะมันอาศัยกันในการตั้งอยู่ได้ในการเกิดนี่เป็นการเกิดอีกระบบหนึ่งที่อาศัยกันเกิดขึ้นไม่ใช่การเกิดแบบว่าแม่คลอดลูกออกมาอย่างนี้ไม่ใช่เป็นการอิงอาศัยกันและถ้าสิ่งหนึ่งไม่มีสิ่งหนึ่งก็จะไม่มีไปด้วยถ้าวิญญาณดับนามรูปจะดับถ้านามรูปดับวิญญาณจะดับอย่างนี้มีเรื่องเดียวกันต่อเนื่องไหมนะเรื่องวิญญาณกับนามรูป จากเรื่องภพกับชาตินะที่เราถามมาก็จะเป็นประเด็นตรงนี้
โยมค่อยๆดูอย่างนี้นะขันธ์มี5ขันธ์ใช่ไหมที่เราหลงอยู่นะมีอะไรรูปใช่ไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปใช่นามไหมไม่ใช่รูปคือรูปใช่ไหมมีดินน้ำไฟลมถูกต้องไหมเวทนาเป็นอะไรเป็นนามถูกต้องไหมสัญญาเป็นนามไหมสังขารเป็นนามไหมวิญญาณเป็นนามไหมเป็นรูปนามมี5ตัวใช่ไหมเวลาไอ้5ตัวเนี่ยมันทำงานกันยังไงไอ้ตัวนี้มันเข้าไปทำงานกับ4ตัวนี้เข้าใจไหมเพราะนั้นเวลาผู้เจ้าอธิบายผู้เจ้าจะแยกว่าวิญญาณเป็นคนเข้าไปทำงานกับรูปและนามอีก3ขันธ์รูปนามจึงมี4มี5ก็ได้4ก็ได้อยู่ที่ว่าโยมกำลังพูดเอาวิญญาณออกมาหรือเปล่าเข้าใจไหมเพราะวิญญาณเป็นคนเข้าไปทำงานใน4ขันธ์อยู่ที่ว่าพูดมุมไหนนะดังนั้นรูปนามจะบอกมี5ก็ได้จะมี4ก็ได้ถ้าบอกมี4คือดึงวิญญาณออกมาแล้วว่าวิญญาณกำลังเข้าไปทำงานกับรูปนามจึงมี4ขันธ์เข้าใจไหมและระบบทั่วโลกธาตุเนี่ยจะอธิบายต่อได้ต้องแยกวิญญาณออกมานั่นคือปฏิจจสุบาททั้งสายเนี่ยอธิบายต่อได้ต้องแยกวิญญาณออกมาเมื่อแยกวิญญาณออกมา1แล้วขันธ์5เหลือเท่าไหร่เหลือ4ก็รูปนามเนี่ยรูป1นาม3นะเห็นนะว่าวิญญาณดึงออกมาแล้วตัว1แค่นั้นเองนี่ต้องใครควรดีๆนะเนี่ยอ่านคำพระเจ้าต้องใจเย็นๆนะเพราะละเอียดมากเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพระเจ้าจึงบอกมันไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งลงง่ายแห่งความตรึกไม่ใช่นึกคิดเอาเล่นๆแล้วก็จะเข้าใจง่ายเพราะนั้นโยมก็เลยไปคิดว่าอ่านพุทธวจนะเหมือนกับพ็อกเก็ตบุ๊กจะต้องเข้าใจหมดทุกบรรทัดไม่ใช่นะเพราะนั้นเข้าใจแค่ไหนเอาแค่นั้นเพราะว่าคำพระเจ้ามันคือสัจจะความจริงมันไม่ใช่หมูเหมือนกันแต่ก็ไม่ยากเกินวิสัยมนุษย์จะรู้ได้นะวิธีในการอ่านคือรู้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะแล้วจะได้คำตอบกันเองในพระสูตรต่อๆไปคำพระเจ้าสมบูรณ์บริบูรณ์จะมีคำตอบในการและการเสร็จในนั้นวิธีทำสมาธิที่พระศาสดาได้ตรัสเอาไว้ก็มีสมาธิที่เป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะก็คือการรู้ลมหายใจเข้าออกของเราหรือจิตอยู่กับลมซึ่งลมเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเราก็ให้จิตเนี่ยมาอยู่กับลมหายใจหรืออยู่กับกายของเรานะนั่งรู้ว่านั่งยืนหรือว่ายืนเดินหรือว่าเดินนอนหรือว่านอนถ้าจิตเคลื่อนออกไปนะจากลมหายใจพระตถาคตให้ละความเพลินแล้วก็เอาจิตกลับมารู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนะทำเท่านี้ก็พอแล้วนะถ้าเรามีปัญญาสังเกตเห็นว่าขณะที่จิตเคลื่อนออกไปนะนั่นคือจิตเนี่ยไม่มีการรับรู้ในลมเช่นไปหลุดไปคิดอดีตคิดเพลินไปสักพักหนึ่งเราดึงกลับมาที่ลมหายใจความคิดอดีตก็จะดับไปลมหายใจก็จะกลับมารู้อีกครั้งหนึ่ง เนี่ยเกิดดับแล้วเป็นการเห็นการเกิดดับภายในจิตพระโสดาบันจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงของจิตอย่างนี้นะจิตรู้อยู่กับรูปคือลมหลุดไปปุ๊บไปคิดอดีตไปคิดอนาคตบ้างไปรู้สึกสุขทุกข์บ้างเนี่ยมันจะต้องดับจากลมก่อนแล้วจิตดวงใหม่ก็จะเกิดในอารมณ์นั้นๆแล้วเราก็จะเพลินต่อไปเรามีสติเมื่อไรคือการระลึกได้เราก็จะระลึกกลับมาที่ลมหายใจนะเราจะเห็นการมาการไปของจิตซึ่งจิตหรือวิญญาณขันธ์เราเนี่ยจะวนอยู่ใน4ธรรมธาตุวิญญาณขันธ์จะวนอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารถ้ามันไม่รู้ลมหายใจมันก็จะไปคิดอดีต
ไม่คิดอดีตก็จะไปคิดอนาคตสังขารบ้างไปรู้สุขทุกข์บ้างพระตถาคตบอกว่าพระโสดาบันจะมีอสาธารณญาณคือความรู้ที่ไม่มีในคนทั่วไปคือจะรู้ว่าวิญญาณเนี่ยเวียนอยู่ในสี่ธาตุเนี่ยเวียนไปเวียนมาเกิดดับวนอยู่ในสี่ธาตุนี้นะ คนที่มามีความรู้ตรงนี้ก็จะต้องมานั่งดูจิตของตัวเองนะโดยให้จิตของตนเองเนี่ยอยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกไม่ต้องมีคำพูดอะไรในใจรู้สึกเฉยๆแค่ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกถ้าโยมไปกราบพระพุทธเจ้าเดี๋ยวนี้พระพุทธเจ้าก็สอนแค่ว่าเมื่อเธอหายใจเข้ายาวให้รู้ออกยาวให้รู้เข้าสั้นให้รู้ออกสั้นให้รู้นะพระตถาคตสอนอย่างนี้นะเราก็ทำแค่นี้นะภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตามนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติมั่นนะมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้นทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงนะรู้กองลมทั้งปวงเนี่ยรับรู้เฉยๆทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะพระตถาคตก็สอนแค่นี้เราก็ทำแค่นี้นะทำตรงไปตรงมาตามที่พระศาสดาบัญญัติลองนั่งสมาธิกันต่ออีกสักพักไหมกำหนดรู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกนะเปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือนะอย่าตั้งใจเกินไปพระเจ้าบอกจับนกด้วยมือเนี่ยบีบแรงไปนกตายจับหลวมไปนกหลุดมือจับพอดีพอดีตั้งใจพอดีอย่าตั้งใจมากจะอึดอัดแน่นหน้าอกแน่นหน้าอกปวดหัวกลายเป็นว่าเราไปปรุงแต่งลมหายใจให้สั้นให้ยาวให้เบาบ้างแรงบ้างเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะอึดอัดเป็นนั่งเล่นธรรมดาสบายๆนะแค่เอาใจมาอยู่กับลมที่ไหลเข้าไหลออกพอละถ้าจิตเคลื่อนออกไปให้มีความรู้ตัวแล้วรีบละความเพลินกลับมารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกถ้าจิตเคลื่อนหลุดออกไปก็ให้ละนันทินันทิแปลว่าความเพลินให้ละความเพลินเอาจิตผู้รู้เรากลับมาที่ลมหายใจอีกครั้งหนึ่งเป็นธรรมชาติของจิตที่จะเคลื่อนออกไปสู่อารมณ์เราก็มีหน้าที่รู้ตัวให้ไวแล้วเอากลับมารู้ลมหายใจอีกครั้งหนึ่งข่มจิตในสมัยที่ควรข่มประคองจิตในสมัยที่ควรประคองทำให้ร่าเริงในสมัยที่ควรทำให้ร่าเริงเพ่งอย่างยิ่งในสมัยที่ควรเพ่งอานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่มีอมตะคือความไม่ตายเป็นที่สุดผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีในปัจจุบันนี้เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจ
มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้พระตถาคตบอกถ้าเรารู้ลมหายใจเข้าออกอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำชื่อว่าเราเป็นผู้ทำความเพียรเผากิเลสอยู่ขณะนี้เราได้ทำความเพียรเผากิเลสขณะนี้เราเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทดังพุทธวจนะที่พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือภิกษุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่าจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่ายิ่งทำมากยิ่งดีและถ้าใครจะกล่าวว่าอะไรคืออริยวิหารเครื่องอยู่ของพระอริยเจ้าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคตหรือพรหมวิหารเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดให้เขากล่าวว่าอานาปานสติสมาธินี่แหละว่าเป็นอริยวิหารเป็นตถาคตวิหารเป็นพรหมวิหารขณะนี้เราวางจิตด้วยเครื่องอยู่อาศัยของจิตที่ถูกต้องคืออาศัยกายคือลมหายใจของเราเป็นฐานที่ตั้งของจิตของเราฐานที่ตั้งของการระลึกได้จิตจะเคลื่อนไปที่ใดก็ตามให้กลับมาระลึกได้ที่ลมหายใจเข้าออกของเราพระตถาคตบอกว่าถ้าเธอไม่ตั้งจิตอยู่กับกายตาจะฉุดเอาภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงหูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงจมูกจะฉุดเอาภิกษุไปหากลิ่นที่น่าสูดดมกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงลิ้นจะฉุดเอาภิกษุไปหารสที่น่าพอใจรสที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงกายจะฉุดเอาภิกษุไปหาสัมผัสที่น่าพอใจสัมผัสที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงใจจะฉุดเอาภิกษุไปหาธรรมารมณ์ที่น่าถูกใจธรรมารมณ์ที่ไม่น่าถูกใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยักขยงใจของเราจะวิ่งไปตามความอยากเกิดดับอยู่ตลอดเวลานั่นก็เรื่องของมันเป็นธรรมชาติของมันหน้าที่เราคืออย่าลืมลมหายใจลืมแล้วก็รีบกลับมาระลึกได้เหมือนเดิมพระศาสดาสั่งภิกษุว่าให้เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลมหายใจพระองค์ตรัสว่ากายคตาสติอันชนเราใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมกายคตาสติ
อัญชนเหล่าใดบริโภคแล้วอมตะชื่อว่าอัญชนเหล่านั้นบริโภคแล้วขณะที่จิตรู้ลมหายใจพยายามอย่าให้จิตไปคิดเรื่องอกุศลทั้งหลายอกุศลทั้งหลายมี3อย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนความคิดยินดีไปในทางรูปเสียงกลิ่นรสความคิดไปในทางพยาบาทความคิดไปในทางเบียดเบียนก่อนออกจากสมาธิก็ให้เราตั้งจิตแผ่เมตตาจิตที่ปราศจากอกุศลวิตกดีแล้วพระองค์ตรัสกับวาเสถะว่าให้เธอทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่1ทิศที่2ทิศที่3ทิศที่4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องต่ำเบื้องขวางเบื้องบนเปรียบเหมือนบุรุษผู้เป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้ง4ทิศโดยไม่ยากฉันใดการเจริญเมตตาภาวนาก็เหมือนกันหลังจากนั้นก็ให้เราค่อยๆออกจากสมาธิมาเราก็นั่งสมาธิมาได้เกือบ20นาทีพยายามทำบ่อยๆนะอย่างน้อยพระศาสดาก็ขอแค่ชั่วเวลาเอานิ้วมือมารัดแค่นี้ชั่วรัดนิ้วมือพระองค์ก็สรรเสริญแล้วว่าเราเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทนะพระศาสดาไม่มีการพูดเล่นนะพูดเพ้อเจ้อพูดแต่คำตรงคำจริงเพราะฉะนั้นแม้เราจะรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือนะอย่างในพระสูตรนี้ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือภิกษุนี้เรากล่าวว่าอยู่ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาทนะไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่าจะโปรยกล่าวไปยายถึงผู้กระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่านะนี่เราทำเกือบ20นาทีนี่เกินลัดนิ้วมือมาเยอะแล้วนะก็ได้ประโยชน์ถ้าโยมทำอย่างนี้ทุกวันเป็นปกติสม่ำเสมอนะก็จะทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะเหตุปัจจัยของความเจริญในทางโลกและทางธรรมนั้นพระศาสดาบอกว่าศีลต้องดีสมาธิดีประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนาและให้สุญญาคารวัตงอกงาม4อย่างนะตัวสมาธิจะเป็นกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันทันทีโยมต้องการสร้างกรรมที่เป็นฝ่ายดีที่จะส่งผลก่อนพระเจ้าบอกให้ทำสมาธินะขณะทำสมาธิไม่ต้องพูดเรื่องศีลเลยศีลดีโดยอัตโนมัติ20นาทีนี้เราไม่ได้บกพร่องทางกายวาจาศีลครบโดยอัตโนมัติเวลาพูดเรื่องทำสมาธิพระเจ้าจึงไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องศีลเพราะขณะที่ทำสมาธิศีลครบแล้วได้สมาธิอยู่กับลมหายใจเห็นความไม่เที่ยงของจิตที่เปลี่ยนไปเราเห็นมันไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนเราอยากให้ตั้งอยู่กับลมหายใจมันยังไม่เชื่อเราเลยนั้นแสดงว่าจิตเนี่ยไม่ใช่เราถ้าจิตเป็นของเราจริงเราต้องสั่งจิตได้ว่าจิตอยู่ตรงนั้นตรงนี้แต่เพราะจิตจะเป็นไปตามเหตุปัจจัยตามธรรมชาติของมันเราจึงเลยสั่งหรือควบคุมมันได้ชั่วคราวแล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงต่อไปตามเหตุปัจจัยของมันเราก็จะเกิดปัญญาที่เรียกว่าวิปัสสนาเห็นความไม่เที่ยงของจิตของอารมณ์ที่จิตไปรับรู้เกิดแล้วก็ดับนะใครเห็นความไม่เที่ยงของตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็จิตนี้พระองค์บอกว่าบุคคลนั้นเนี่ยจิตของเขาก้าวเข้าสู่สัมมัตตนิยามคือระบบแห่งความถูกต้องเข้าสู่ภูมิแห่งสัพพบุรุษก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิ
ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้และไม่ควรที่จะทำกาละคือไม่ควรตายก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผลคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้พระโสดาบันในขั้นผลเพราะเมื่อจิตเขาเห็นอย่างนี้แล้วแสดงว่าเขาอยู่ในโสดาบันประเภทขั้นมรรคละนะโสดาสกิทาคาอนาคาพระอรหันต์แบ่งเป็นอย่างละสองคือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามิมรรคสกทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลอรหัตมรรคอรหัตผลนะผู้กำลังเดินมรรคในอริยบุคคลขั้นนั้นแล้วก็ได้ผลของความเป็นอริยบุคคลขั้นนั้นในวิธีการภาวนาก็ทำแค่นี้เพียงพอต่อการเข้ามรรคผลนิพพานพระศาสดาให้รู้ลมหายใจเข้าออกแค่นี้แล้วเห็นการเปลี่ยนแปลงการเกิดดับโยมทำแค่นี้ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆโยมจะได้ความไม่ตายนะที่พระองค์บอกว่าผู้ใดทำให้มากเจริญให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิผลที่เขาหวังได้สองอย่างในชีวิตปัจจุบันคือพระอรหันต์หรือพระอนาคามีบุคคลนั้นทำให้มากเข้าไว้นะยืนยันโดยคำพระศาสดานะอันนี้ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วอยู่อย่างนี้ผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการเป็นสิ่งที่หวังได้คืออรหัตผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปาทิคือมีอุปทานเหลืออยู่ความยึดมั่นเหลืออยู่ก็จะเป็นอนาคามีนะนี่คือข้อมูลจากพระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐโปรดงดใช้เสียงอย่างเคร่งครัดที่พุทธวจนะนะที่พระองค์นะได้บอกสอนบอกว่ามาเถิดพวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้มีความหลีกเร้นเป็นที่มายินดีแล้วในความหลีกเร้นจงเป็นผู้พูดแต่น้อยคำจงทำการหยุดพูดพร่ำเสียเถิดนะอันนี้ก็พระองค์สอนผู้ใหม่นะอันนั้นผู้ที่มาตั้งใจปฏิบัติก็พยายามพูดน้อยสุดนะ